นอนท่าอะไรอะเหมียท่าบิดขี้เกียจนอนท่าอะไรอะเนี่ยหลับจ้าหลับจ้าไม่มีใครกลัวหรอกหลับจ้าหลับจ้าเออหลับปุ้ยเลยยาวแหมนอนเหมือนคนเลยนะเธอนอนหายเลยเฮ้ยเออใครไม่รู้ก็นึกว่าเธอมองเทงนะน้ำเหมียวฉันหลับฉันยังไม่ตาย